สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเดินหน้าปฏิรูปรายการที่จะพาไปติดตามเรื่องราวที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชนหาคำตอบร่วมกันอย่างรอบด้านเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปอย่างแท้จริงค่ะเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายจะเป็นอะไรบ้างนั้นไปติดตามภาพรวมรายการกันค่ะทีนี้ไอ้คำว่าระบบรางสมบูรณ์เนี่ยถ้าหากว่าเราพึ่งระบบรางอย่างเดียวแล้วความนิยมไม่100%มันก็ยังมีปัญหาอยู่กรุงเทพมหานครก็จะเติมตรงนี้ให้เต็มด้วยการพัฒนาระบบเรือเข้ามาช่วยพัฒนาลำน้ำให้เป็นแหล่งระบายน้ำแล้วยังจะต้องนำการคมนาคมในอดีตนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับก็ในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งในการปฏิรูปนะครับผมเรียนว่าเราก็ตั้งใจนะครับว่าจะทำการปฏิรูปในเรื่องของระบบการเดินทางของพี่น้องประชาชนทั้งในเมืองหลวงนะครับทั้งในเมืองหลักในต่างจังหวัดด้วยการที่ปฏิรูปในเรื่องของการเดินทางทางระบบรถไฟฟ้านะครับในการสัญจรมันแปลว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงบริการในเวลาที่เหมาะสมถ้าเวลาไม่เหมาะสมคนก็ต้องไปหาส่วนที่ตัวเองสะดวกเช่นจักรยานยนต์รับจ้างหรือก็จะกลายเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเหมือนเดิมดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้สะดวกวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลนะคะก็มีโครงการในเรื่องของระบบรถไฟฟ้าแล้วก็มีการพัฒนาโครงการมาเรื่อยๆซึ่งต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะมีถึง10สายทางด้วยกันแต่ถามว่าใน10สายทางที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าคนที่สัญจรในกรุงเทพมหานครจะสามารถเข้าถึงทุกสถานีได้ในเวลาที่เหมาะสมเราก็เลยมาหาทางออกว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราใช้โครงข่ายทางน้ำหรือโครงข่ายที่มีอยู่ในเรื่องของคลองเนี่ยมาเป็นตัวฟีเดอร์ก็คือระบบสนับสนุนโครงข่ายหลักที่เป็นเม็ดเงินมหาศาลที่รัฐพยายามจะลงทุนและในช่วงแรกของรายการนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองในรอบสัปดาห์ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาเรื่องบทบาทของมหาวิทยาลัยไทยต่อไทยแลนด์ 4.0 ที่มหาวิทยาลัยมหิดลโดยได้กล่าวถึงมหาวิทยาลัยมหิดลว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีบทบาทสำคัญในการมีส่วนร่วมกับการพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมไทยมาเป็นเวลายาวนานทั้งในด้านวิชาการและในด้านอื่นๆนอกจากนี้ยังได้กล่าวย้ำถึงกระบวนทัศน์ในการพัฒนาประเทศภายใต้ประเทศไทย 4.0 ว่าเป็นอีกนโยบายหนึ่งที่จะเป็นรากฐานการพัฒนาประเทศในระยะยาวและเป็นจุดเริ่มต้นในการขับเคลื่อนไปสู่การเป็นประเทศที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของรัฐบาลพร้อมขอให้สถาบันอุดมศึกษาได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และช่วยกันสร้างหลักคิดที่ถูกต้องให้กับคนไทยต่อไปพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงาน Thailand Best Local Product สุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทยหาได้ในที่เดียวซึ่งจะจัดขึ้นเป็นระยะเวลา3เดือนคือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2560 ณ ตลาดคลองพดุงกรุงเกษมส่วนงานในวันที่ 4-27 พฤษภาคมนี้จะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าที่มีนวัตกรรมอาทิเครื่องจักสานผ้าอาหารไทยเป็นต้นค่ะนับเป็นโอกาสดีที่ในช่วง3เดือนนี้มีสินค้าดีโดดเด่นหลากหลายครอบคลุมพื้นที่ทุกจังหวัดมาให้พี่น้องประชาชนผู้สนใจในเขตกรุงเทพมหานครได้เลือกซื้อสินค้าโดยไม่ต้องเดินทางไปถึงแหล่งผลิตจึงขอเชิญชวนทุกท่านมาช่วยกันอุดหนุนสินค้าดีสินค้าเด่นของไทยนะคะว
ถีชีวิตของคนไทยมีความผูกพันกับแม่น้ำลำคลองมาช้านานค่ะโดยแม้ปัจจุบันนะคะการสัญจรทั้งบกทั้งอากาศที่เจริญก้าวหน้าขึ้นทำให้บทบาทการสัญจรทางเรือนั้นลดน้อยลงแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีคนส่วนใหญ่ที่ใช้เรือในการเดินทางสัญจรในชีวิตประจำวันค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของการสัญจรทางเรือจากสกู๊ปอัปเดตกันค่ะประเทศไทยของเราโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์แล้วเราได้ฉายาว่าเป็นเวนิสตะวันออกถ้าพูดถึงเมืองเวนิสทุกคนก็จะเข้าใจได้ทันทีว่าเป็นเมืองที่อาศัยลำน้ำอาศัยแม่น้ำคูคลองในการดำรงชีพจริงๆแล้วคนในสมัยโบราณเนี่ยจะมีความผูกพันกับสายน้ำจะได้เห็นว่าในกทมเรามีคูคลองถึง 1,161 คูคลองด้วยกันระยะทาง 2,000 กว่ากิโลนะครับในสมัยอดีตเนี่ยเราใช้ลำน้ำคูคลองทั้งเรื่องของการอุปโภคบริโภคทั้งเรื่องของการคมนาคมการค้าขายในเชิงธุรกิจทำครบทุกอย่างทั้งเพาะปลูกทั้งดื่มกินก็แปลว่าลำน้ำมีความผูกพันกับคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีโครงการที่จะพัฒนาแม่น้ำคูคลองเราไม่ได้หมายความว่าเราจะเอากลับมาใช้เราจะเอากลับมาดื่มกินเราเอากลับมาบริโภคเหมือนสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาแต่เราจะใช้ลำน้ำให้เกิดประโยชน์และรักษาลำน้ำไว้ที่ใช้ในการระบายน้ำต้องระบายน้ำได้จริงจะเห็นว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีพูดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องไปทบทวนจะต้องไปดูในเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างขวางทางเดินน้ำทางระบายน้ำซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมแม้ว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการขุดอุโมงค์ลอดก็ตามในบางจุดก็ไม่สามารถจะทำได้ถึงขนาดนั้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับกรุงเทพมหานครมีนโยบายที่ชัดเจนในอันที่จะให้ลำน้ำใช้เป็นการระบายน้ำได้จริงนั่นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งของการใช้ลำน้ำปัจจุบันมีปัญหาด้านการจราจรมากเมื่อเราขึ้นมาทางบกระบบล้อมีปัญหามีความจำเป็นจะต้องเอาระบบเรือและรางมาใช้ระบบรางเรากำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้ก็ยิ่งไปซ้ำเติมให้การจราจรติดขัดแต่ติดขัดเพื่ออนาคตนะครับในช่วงนี้อาจจะต้องทนกับปัญหาการจราจรไปสักระยะหนึ่งเพื่ออนาคตเมื่อระบบรางเราสมบูรณ์ณปี 62 จะเสร็จบางส่วนณปี 65 เสร็จประมาณสัก 6-70% ณปี 67 น่าจะเสร็จทั้งหมดนะครับก็แปลว่าประมาณปี 70 เป็นอย่างช้าเนี่ยเรามีระบบรางสมบูรณ์ทีนี้ไอ้คำว่าระบบรางสมบูรณ์เนี่ยถ้าหากว่าเราพึ่งระบบรางอย่างเดียวแล้วความนิยมไม่ 100% มันก็ยังมีปัญหาอยู่กรุงเทพมหานครก็จะเติมตรงนี้ให้เต็มด้วยการพัฒนาระบบเรือเข้ามาช่วยพัฒนาลำน้ำให้เป็นแหล่งระบายน้ำแล้วยังจะต้องนำการคมนาคมในอดีตนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งขณะนี้มีการเดินเรืออยู่ในหลายจุดด้วยกันบางจุดก็เป็นเอกชนเดินเรือเช่นคลองแสนแสบท่านทราบไหมว่าคลองแสนแสบเนี่ยมีความยาวถึง72 กิโลยาวตั้งแต่ฉะเชิงเทรามาถึงคลองมหานาคมาถึงตลาดโบเบ72 กิโลอยู่ในกรุงเทพมหานครที่45 กิโลถ้าหากว่าเราใช้เส้นทางเดินเรือผ่ากลางกรุงเทพเข้ามาท่านจะไปไหนล่ะท่านจะไปหัวลำโพงก็ไปขึ้นท่าเรือที่ใกล้เคียงท่านคลองแสนแสบท่านจะมาที่ไหนล่ะมาสยามมาแถวสยามสแควร์ลาดประสงค์ก็มีขึ้นท่าอโศกขึ้นท่าอนุสาวรีย์ขึ้นไหนตอนไหนขณะนี้กรุงเทพมหานครได้ไปพัฒนากรุงเทพมหานครเดินเรือเองนะครับเพื่อชดเชยเส้นทางบางเส้นทางขณะนี้มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่ถนนเพชรเกษมเกิดปัญหาการจราจรแล้วก็เพื่อเป็นการให้เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าที่มีอยู่แล้วกรุงเทพมหานครก็เลยไปลงทุนเดินเรือในคลองภาษีเจริญแม้ว่าจะแบกภาระคำว่าแบกภาระคือแม้ว่าจะขาดทุนแต่ต้องทำเพื่อช่วยแก้ปัญหาการจราจรรอระบบรางให้เรียบร้อยนะครับเราเดินเรือในคลองภาษีเจริญ15 กิโลขณะนี้ความนิยมเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ในคลองพดุงกรุงเกษมขณะนี้ยังเป็นการเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว และเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่จะมาถวายสักการะพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แต่ในอนาคตเราอาจจะต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้ อาจจะลงทุนมากขึ้นกว่านี้ อาจจะต่อเรือให้ดีกว่านี้ขณะนี้เราก็เอาเรือจากที่เรามีอยู่ แม้ว่าจะสภาพไม่ดีเท่าที่ควร ไม่สะดวกเท่าที่ควร เรือจะเก่าไปแต่ปลอดภัยนะครับ ระยะทางก็ไม่มากนัก อาจจะมีส่วนต่อขยายให้มากไปกว่านี้ เพื่อที่จะนอกจากจะเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยวแล้วอาจจะใช้แทนเส้นทางคมนาคมท่านมาหัวลำโพงท่านจะมาตลาดเทเวศท่านมาทางเรือแป๊บเดียวถึงเลยครับงั้นเราจะต้องพัฒนาทางเรือมาแทนล้อเราต้องพัฒนารางซึ่งกำลังทำอยู่ขณะนี้มาแทนล้อวิกฤตมากสำหรับคนกรุงเทพถ้าบอกแล้วตัวเลขแล้วอาจจะตกใจกันมากก็คือในเรื่องของพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานครWHO องค์การอนามัยโลกได้ให้สถิติของตัวเลขของพื้นที่สีเขียวต่อประชากร1คนนะครับในเกณฑ์ที่ปลอดภัยคือต้องมีพื้นที่สีเขียว16ตารางเมตรต่อประชากร1คนกัวลาลัมเปอร์มีพื้นที่สีเขียว12ตารางเมตรต่อประชากร1คนยังไม่ผ่านเกณฑ์แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงน่าตกใจมากสิงคโปร์เป็นป่าคอนกรีตแท้ๆครับเขามีประชากรต่อประชากร1คนครับเขามีพื้นที่สีเขียว66ตารางเมตร66ครับในขณะที่กรุงเทพมหานครเราครับประชากร1คนต่อพื้นที่สีเขียว3ตารางเมตรครับเราตกไปถึง4เท่าเรากำลังเข้าขั้นวิกฤตอันนี้คือตัวเลขประชากรมีสัมมโนประชากรนะสัมมโนครัวนะครับถ้ารวมต่างด้าวเข้าไปด้วยผมว่าผู้เผยเราตกไป0แล้วก็แปลว่าออกซิเจนโอโซนในกรุงเทพมีปัญหาจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมาไม่งั้นปอดเราพังหมดครับผมจะทำสำเร็จหรือไม่ก็เป็นเรื่องอนาคตแต่ผมจะทำก็คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพด้วยการบังคับส่วนหนึ่งกับการจูงใจส่วนหนึ่งบังคับยังไงครับบังคับให้ส่วนราชการสถานที่ราชการวัดวาอารามโรงเรียนสถานศึกษาโรงพยาบาลที่เป็นส่วนราชการทั้งหมดรวมทั้งรัฐวิสาหกิจจะต้องเสนอแผนการทำพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ของท่านมาให้คณะกรรมการจะตั้งเป็นรูปคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งโดยกรุงเทพมหานครตั้งหรือตั้งใหญ่กว่านั้นก็แล้วแต่คุณต้องเสนอแผนขึ้นมาโรงเรียนไหนก็แล้วแต่มีพื้นที่เท่าไหร่คุณเสนอแผนว่าคุณจะปลูกต้นไม้อะไรบ้างในพื้นที่ของคุณปลูกแล้วต้องมีวิธีดูแลตามหลักลุกขวิทยานะครับท่านจะต้องมีความรู้ท่านปลูกแล้วท่านต้องดูแลด้วยการตัดแต่งกิ่งเมื่อภาคราชการปลูกแล้วภาคเอกชนล่ะภาคเอกชนคอนโดอพาร์ตเมนต์ท่านอย่าปฏิเสธว่าทำพื้นที่สีเขียวไม่ได้ครับสิงคโปร์ก็ทำได้ครับถามว่าทำไมสิงคโปร์ก็มีถึง66ตารางเมตรต่อประชากร1คนเพราะเขามีกฎหมายบังคับให้เอกชนต้องสร้างพื้นที่สีเขียวครับเขาบังคับเลยครับคอนโดอพาร์ตเมนต์ท่านสามารถทำพื้นที่สีเขียวจัดสวนในแนวตั้งได้ครับแนวนอนทำไม่ได้ท่านไม่มีพื้นดินในแนวตั้งได้ครับที่สิงคโปร์ก็ได้พื้นที่สีเขียวเพราะแนวตั้งดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตึกแถวท่านมีไม้กระถางหลายกระถางรวมเป็นออกซิเจน1หน่วยท่านเอาจำนวนออกซิเจนสมมุติว่าคณะกรรมการพิจารณาแล้วต้องมีออกซิเจนถึง5หน่วยนำมาลดหย่อนภาษีโรงเรือนได้ท่านจะต้องปลูกให้ได้ออกซิเจน5หน่วย5หน่วยมีต้นอะไรบ้างผมไม่รู้เดี๋ยวนักลุกขวิทยาเขาจะรู้ก็เอาเนี่ยมารวมกันนะท่านปลูกตะบองเพชรบอนไซมันต้องขนาดนี้ถึงจะได้ออกซิเจน1หน่วยท่านต้องพยายามปลูกให้ได้5หน่วยแล้วเอาไปลดหย่อนภาษีท่านจะต้องมีหลักฐานนี้โชว์กับสำนักงานเขตภาษีไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะไม่ใช่ไปเอาหักภาษีรัฐบาลภาษีโรงเรือนกทม
ถ้าชาวบ้านปลูกอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยถามว่ากทมเดือดร้อนไหมกทมต้องเสียเงินไปเยอะไหมที่ไปลดหย่อนภาษีให้เขา ผมว่าเสียน้อยครับเพราะอะไรเพราะปัจจุบันนี้กทมเองพยายามที่จะปลูกต้นไม้เอามาวางเรียงรายกันอยู่ นั่นคือทุนที่กทมลงไป แต่ต่อไปนี้ชาวบ้านลงทุนแทนกทมก็ไม่ไปเก็บตังค์จากชาวบ้านหักภาษีให้เขาก็ไม่ต้องลงทุนเอง นี่แหละครับคือประชารัฐสิ่งเหล่านี้ก็จะทำในทุกอย่างในทุกมิติไปพร้อมๆกันเพื่อให้กรุงเทพมหานครไปสู่ 4.0 ให้ได้ เห็นได้ชัดนะคะว่าคลองไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่เป็นทางระบายน้ำหรือว่าใช้ประโยชน์สำหรับการสัญจรเท่านั้นในวันนี้ทุกภาคส่วนจึงได้หันมาร่วมไม้ร่วมมือการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองเพราะนี่ถือเป็นการรักษาลมหายใจวิถีชีวิตซึ่งเป็นเสน่ห์ของชาวชุมชนริมคลองวัฒนธรรมสำคัญของชาวไทยอีกอย่างหนึ่งค่ะ เส้นทางการคมนาคมค่ะเปรียบเสมือนเส้นเลือดที่จะส่งต่อความเจริญไปอย่างทุกพื้นที่นะคะโดยไม่ใช่แค่เฉพาะในเมืองหลวงค่ะขณะนี้กระทรวงคมนาคมเขาเดินหน้าพัฒนาการเชื่อมต่อเส้นทางการคมนาคมไปทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยทีเดียวเดี๋ยวเราอัปเดตรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ท่านอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ท่านรัฐมนตรีคะช่วงนี้มีการพูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง Smart City แล้วก็การผลักดันให้เมืองเป็นเมืองอัจฉริยะในด้านคมนาคมเนี่ยค่ะมีความสำคัญยังไงบ้างคะครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าในแนวคิด Smart City นั้นเนี่ยจริงๆก็มีอยู่ 3 หลักด้วยกัน หลักที่ 1 คือประสิทธิภาพของการเดินทางนะครับถ้าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคมนะครับประสิทธิภาพการเดินทางหมายความว่าความสะดวกสบายหลักที่ 2 ก็คือในเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับส่วนหลักที่ 3 นั้นก็หมายเป็นหลักของการที่เข้าถึงบริการสาธารณะได้ในของคนทุกกลุ่มนะครับก็มี 3 หลักครับมันประสิทธิภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยและอันที่ 3 คือคนทุกกลุ่มเข้าถึงบริการของคมนาคมได้นะครับจากหลักตรงนี้เนี่ยก็มาดูว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยคืออะไรประสิทธิภาพนั้นก็หมายถึงว่าเราใช้พลังงานอย่างประหยัดนะครับซึ่งก็แปลออกมาเป็นว่าระบบการเดินทางในเมืองต่างๆคำว่าซิตี้ก็คือเมืองในเมืองต่างๆนั้นควรจะสะดวกสบายลดการใช้พลังงานในขณะเดียวกันก็ไปสนองหลักแนวคิดอันที่ 2 คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือใช้พลังงานที่สะอาดนะครับเพราะจากหลักตรงนี้ก็คือว่าต้องเข้าสู่ในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แปลออกมาเป็นว่าในเรื่องของการเดินทางเอายกตัวอย่างเลยว่ากรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยดีที่สุดก็คือว่าประหยัดที่สุดเร็วที่สุดหนีปัญหารถติดได้ก็คือรถไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้ก็คือส่วนที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยพยายามที่จะผลักดันแต่ว่าถ้าเรามองในเมืองอื่นๆนะครับไม่ใช่กรุงเทพมหานครเราก็มองไปที่เมืองใหญ่ๆนะครับ3-4 เมืองด้วยกันว่าระบบการขนส่งที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดพลังงานก็คืออย่างเช่นที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตก็มีปัญหารถติดที่เชียงใหม่ก็มีปัญหารถติดที่นครราชสีมาก็มีปัญหารถติดที่ขอนแก่นก็มีปัญหารถติดเพราะฉะนั้น4 เมืองหลักนี้ก็เป็นเมืองที่เราก็อยากจะทำให้เป็นเมืองที่เรียกว่าสมาร์ทก็คือมีระบบขนส่งมวลชนที่ขนคนได้มากนะครับหนีรถติดได้ใช้พลังงานน้อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็คือหลักคิดของเรานะครับค่ะแล้วด้วยหลักคิดอย่างนี้นะคะเรามียุทธศาสตร์การดำเนินการอย่างไรบ้างเพื่อผลักดันให้เมืองใหญ่ๆรวมถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะเป็น Smart City คะก็ Smart City นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นข้อที่ 1 ก็คือในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนทั้งหมดเนี่ยต้องมีการปฏิรูปใช้คำว่าปฏิรูปแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนจากการที่ปกติคนขับรถเข้ามาในกรุงเทพมหานครเนี่ยมาช้อปปิ้งมาทำงานในช่วงเช้ามาส่งลูกไปโรงเรียนอย่างนี้รถมันติดมากเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องแก้คือว่าลดการใช้รถส่วนตัวเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นให้มาใช้ในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนให้มากขึ้นคำถามก็อยู่ที่ว่าระบบขนส่งมวลชนของเรานั้นเนี่ยระบบรถไฟฟ้าของเราขณะนี้เนี่ยเรายังมีไม่ครบใช่ไหมฮะ
บางคนก็อาจจะบอกอยู่ทางด้านผมอยู่บางแคผมอยู่พุทธมณฑลเนี่ยผมจะเข้ามากรุงเทพในกรุงเทพชั้นในมาทำงานสีลมไม่ได้ต้องมาต่อรถ ค่ะ ก็มีทางเลือกว่ามาต่อรถBTS ที่สถานีบางหว่าอย่างนี้เป็นต้น ค่ะ แต่บางหว่าไม่พอ เพราะพี่น้องประชาชนยังอยู่ในขอบนอกคือถึงบางแคไปถึงพุทธมณฑล ค่ะ เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยเราจะต่อจากบางแคต่อไปอีก เพื่อให้ความสะดวกลดการนำรถเข้ามาในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับเพ ค่ะ ราะฉะนั้นหลักอันแรกก็คือว่าที่เราแปลคือว่าระบบขนส่งมวลชนเนี่ยลดการใช้รถส่วนตัวเข้ามาในเขตชั้นในโดยให้ใช้ในเรื่องของรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนได้มากขึ้น ข้อที่2คือว่าการเชื่อมต่อ ค่ะ การเชื่อมต่อนั้นก็เรียนว่าในบางครั้งเนี่ยสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยสีน้ำเงินสีเขียวหรือ BTS หรือสีม่วงเนี่ยก็อาจจะมีบางสถานีเนี่ยเมื่อเราลงสถานีแล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงที่ทำงาน ค่ะ ก็ต่อด้วยรถเมล์ต่อรถเมล์รถขสมกเนี่ยแหละครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในขั้นของการปฏิรูปเช่นเดียวกัน เพราะรถเมล์ในอนาคตนั้นเนี่ยเราก็จะใช้พลังงานที่สะอาดอย่างเช่น ค่ะ รถ NGV รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือรถ EV ค่ะ หรือเป็นรถที่เรียกว่าเป็นไฮบริดซึ่งก็ขับเคลื่อนด้วยพลังน้ำมันกับในเรื่องของไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ในระหว่างรถเมล์กับรถขนส่งมวลชนรถไฟฟ้าเนี่ยต้องมีจุดเชื่อมต่อให้เขา ค่ะ บ้านเราเนี่ยอากาศร้อนนะครับแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นญี่ปุ่นจีนอย่างเงี้ยเมืองที่เขาเดินสะดวกนะฮะ เดินสบาย เขาก็อาจจะเดิน หรือมีทางเดินอยู่ชั้นใต้ดินอย่างนี้นะครับแต่ของเราร้อนนี่ก็อาจจะมีการเชื่อมต่อด้วยรถเมล์การเชื่อมต่ออีกอันหนึ่งก็คือว่าทางน้ำด้วยนะฮะ ค่ะ พี่น้องประชาชนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพที่เข้ามาเที่ยวมาช้อปปิ้งอะไรต่างๆ ก็มีประชาชนที่อยู่ทางด้านจังหวัดนนท์จังหวัดปทุมธานี ค่ะ ซึ่งโดยปกติเขาก็จะโดยสารทางเรือ เพราะว่าทางเรือนั่นเร็วใช่ไหมฮะแล้วก็จากทางเรือเนี่ยถามว่าจะเข้ามาใจกลางกรุงเทพมหานครได้อย่างไรเขาก็มาต่อรถไฟฟ้าที่สถานีที่สะพานตากสิน โอ้ค่ะ สะพานตากสินก็ขึ้นรถไฟฟ้าได้ทันที แต่ถ้าไม่ประสงค์ในเรื่องของรถไฟฟ้าจะไปยานนาวาก็ต่อรถเมล์เพราะฉะนั้นในแง่แนวคิดในการเชื่อมต่อนี่เป็นแนวคิดที่สำคัญอันหนึ่งที่เราใช้ในการที่จะวางแผนในการปฏิรูปเส้นทางรถเมล์นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับการเดินทางทางน้ำด้วย อีกสถานีหนึ่งที่เราวางแผนไว้ก็คือว่าที่สะพานพระนั่งเกล้า ค่ะ สะพานพระนั่งเกล้าก็จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างรถเมล์แล้วก็เรือแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเชื่อมต่อนี่เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากครับ ค่ะ ก็คือ 2 เรื่องหลักๆ อย่างแรกก็คือการปฏิรูป แล้วก็ ครับ อย่างที่ 2 คือการเชื่อมต่อ ครับ ทั้งหมดนี้นะคะดูเหมือนจะตอบโจทย์การยกระดับประเทศสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 คมนาคมมีบทบาทมาก ๆ เลยอยากให้ท่านช่วยพูดถึง ครับ ค่ะ ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อเรามีการเชื่อมต่อแล้วถามว่าเชื่อมต่อได้ยังไง ในเมื่อพอเรานั่งเรือมาเราก็ซื้อตั๋วพอขึ้นจากเรือจะขึ้นรถ BTS ใช่ไหมฮะ ค่ะ ก็ต้องซื้อตั๋วลงจาก BTS จะไปรถเมล์ก็ต้องซื้อตั๋วรถเมล์ ค่ะ ตรงนี้กลับมาตรงที่ว่าเราตั๋วร่วมใช้ตั๋วใบเดียว ใช้บัตรใบเดียวขึ้นได้ทุกระบบนะครับ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทางกระทรวงเองเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็วางระบบเรียบร้อยแล้วก็รอเพียงแต่ว่าในการเจรจากับรถไฟฟ้ารถเมล์เรือนะครับเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกันได้ แล้วก็ใช้ ค่ะ บัตรใบเดียวที่เราเรียกว่าเป็นบัตรแมงมุม ค่ะ นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับ ค่ะทราบว่าบัตรแมงมุมรุ่นนำร่องหรือว่าครั้งแรกเนี่ยค่ะที่จะใช้กันก็คือกลางปีนี้แล้วใช่ไหมคะท่านคะ ครับผม มี ก็ รายละเอียดยังไงบ้าง เราจะเริ่มจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ค่ะ นะครับแล้วก็ได้หารือกับทาง BTS นะครับเขาก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็มีรถAirport Link ก็จะเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็ทางขสมกก็เตรียมในเรื่องของ e-ticket ไว้ ซึ่ง e-ticket นั้นก็เพียงแต่ว่าเชื่อมโยงรหัสด้วยกัน แล้วก็จะใช้บัตรใบเดียว ค่ะ แล้วก็ทางเรือทางเรือด่วนเจ้าพระยาเขาก็พร้อมนะครับก็คิดว่าในประมาณเดือนมิถุนากรกฎาพวกนี้เราก็จะพร้อมใช้ครับ ค่ะสอบถามความคืบหน้าในเรื่องของการติดตั้งตัว e-ticket นิดนึงค่ะขณะนี้พอเราคุยแล้วทุกฝ่ายที่ตอบรับมาเขาเดินหน้าหรือยังคะ ก็ในส่วนของ
กระทรวงคมนาคมก็ได้มอบหมายให้สำนักงานสนข.นะครับสำนักงานนโยบายวางแผนการจราจรเป็นผู้รับผิดชอบนะครับซึ่งในระบบตัวเขาเรียกว่าเป็น clearing house ค่ะ คือปกติบัตรเครดิตเหมือนบัตรเครดิตนะฮะซึ่งแต่ละแบงก์แต่ละธนาคารนั้นก็มีบัตรของตัวเอง แต่ผมไปถอนเงินจากอีกแบงก์หนึ่งเนี่ยเขามีระบบ clearing ค่ะ อันนี้ระบบ clearing เราก็ทำไว้ให้เสร็จแล้วก็เพียงแต่ว่ารอทางบริษัทนั้นเข้ามาร่วม ซึ่งเขาจะต้องติดตั้งในเรื่องของตัวอ่านบัตร ค่ะ อ่านบัตรเพิ่มเติมครับ แต่ก็คือไม่ใช่อุปสรรคมากมาย ไม่ใช่อุปสรรคครับก็เพียงแต่ว่าถ้าเราพร้อมก็คงจะความจริงเราก็มีการลงนาม MOU กันอยู่แล้วนะครับก็เพียงแต่ว่าจะเริ่ม implement หรือเริ่มปฏิบัติกันเมื่อไหร่ ค่ะ ภาคเอกชนอาจจะต้องมีเงินลงทุนนิดหน่อยนะครับ ค่ะ ในเรื่องของการติดตั้งตัวอ่านนะครับ ในการเดินหน้าปฏิรูปครั้งนี้ค่ะ สังเกตเห็นได้เลยว่าหลาย ๆ อาชีพอย่างกระเป๋ารถเมย์อาจจะดูหมดความสำคัญลง เพราะว่าเราใช้ระบบ e-ticket เราได้มีแผนพูดคุยเรื่องนี้ไว้บ้างหรือยังคะ ครับก็ในส่วนนี้ทางคสมกนั้นก็ได้ทำความเข้าใจนะครับเขามีแผนฟื้นฟูคสมกซึ่ง ค่ะ ก็ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สินของคสมกนั้นจะแก้กันยังไง นอกเหนือจากในเรื่องของการที่จะต้องจัดหารถใหม่นะครับเพราะวันนี้เนี่ยประชาชนผู้ใช้บริการก็บ่นว่ารถมันเก่าเหลือเกินผมเองก็เห็นรถแอร์นี่บางคันก็เก่ามากๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเก่ามากเนี่ยมันก็ใช้เปลืองน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องหารถรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างการจัดหาแต่ในอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือว่าการปฏิรูปเส้นทางเพื่อที่จะให้เส้นทางมันสั้นลง ค่ะ สั้นลงแล้วก็สามารถที่จะให้บริการมีความตรงต่อเวลามากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการใช้ระบบ GPS เพื่อจะบอกระยะเวลาของการรอรถเมล์คันต่อไปนะครับส่วนในเรื่องพนักงานนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันว่าเมื่อใช้ e-ticket นั้น ค่ะ จำนวนเรียกว่ากระเป๋าเนี่ยก็คงจะต้องลดลง เพราะว่ามันใช้อัตโนมัติในคสมกก็มีการแผนในเรื่องของการปรับบุคลากร เช่นอาจจะมีการกระจายงานไปทำงานอย่างอื่นนะครับหรือบางส่วน ไปขับรถอย่างนี้เหรอคะ บางส่วนก็อาจจะไปขับรถได้ ซึ่งก็มีบางส่วนที่เขาเริ่มอบรมละเริ่มอบรมที่จะเปลี่ยนจากหน้าที่ที่เป็นกระเป๋ารถเนี่ยมาเป็นพนักงานขับรถตรงนี้ครับ แล้วเรื่องการคมนาคมทางน้ำค่ะ กระทรวงคมนาคมมีบทบาทเข้าไปปฏิรูปยังไงบ้างคะ ครับก็ในเรื่องของทางน้ำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมี2ส่วนด้วยกัน คือส่วนการเดินทางทางแม่น้ำใหญ่ แม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักนะครับ ค่ะ ซึ่งก็ใช้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการขนส่งสินค้า กับในเรื่องของการขนส่งผู้โดยสารนะครับนั่นส่วนหนึ่ง ส่วนที่2ก็คือในส่วนที่การเดินทางของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่อาจจะอยู่ชานเมือง ผ่านคลองแสนแสบผ่านคลองลาดพร้าวต่างๆนะครับซึ่งภารกิจหลักของกระทรวงเองโดยกรมเจ้าท่านั้นจะต้องดูแลในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย ค่ะ มาตรฐานความปลอดภัย โดยเฉพาะตัวจะเรียกว่าเป็นโป๊ะเป็นท่าเรือต่างๆ เหล่านี้นะครับต้องมีความปลอดภัยแล้วก็มีระบบการช่วยเหลือที่เรียกว่าทันที เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเราก็จะมีอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับอย่างเช่นเรื่องเรือติดแก๊สอย่างนี้เราก็สั่งห้ามไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นในเรื่องของโป๊ะเรือสถานีเรือหรือว่าท่าเรือต่างๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของตัวเรือด้วยให้เป็นมาตรฐาน เพราะว่าที่ผ่านมานั้นการขึ้นลงเรือนั้นขึ้นทั้งแผงเลย ค่ะ พอถึงท่าเรือปั๊บเนี่ยก็จะขึ้นทั้งแผงแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละตอนนี้มีประตูให้ขึ้นลงเป็นระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะลดในเรื่องของความอันตรายลงไปนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เราพยายามที่จะพัฒนาก็คือว่าจากโป๊ะเรือสมัยก่อนเราเรียกโป๊ะเรือเราจะเรียกว่าเป็นสถานีเรือ ค่ะ สถานีเรือหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราจะมีสถานที่พักรอ อ๋อ ถ้าเป็นสนามบินเราเรียกว่าอาคารผู้โดยสาร ค่ะ เรือก็เช่นเดียวกันในสถานีหลักๆนี่ก็จะมีท่าเรือหลักๆ ก็จะมีสถานีพักรอ ค่ะ คือมีห้องพักผู้โดยสารให้ แยกจากที่ว่าคนจะต้องไปออกันที่โป๊ะเรือมาถึงเมื่อไหร่นั้นก็ตามเนี่ยก็จะมีตารางเวลาบอก แล้วเราค่อยลงเรือแล้วค่อยลงเรือ อันนี้ก็จะเป็นหลักประกันในเรื่องของความปลอดภัยครับ ค่ะ ส่วนในเรื่องของแม่น้ำใหญ่เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำป่าสักนั้นก็เช่นเดียวกันในทางท่าเรือต่างๆนั้น ก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยกับมาตรฐาน ค่ะ โดยเฉพาะการขนส่งสินค้านะครับ ค
เหมือนเป็นการยกเครื่องครั้งใหม่ที่จำเป็นต้องสร้างความเข้าใจกับประชาชนแล้วก็ย้ำความเชื่อมั่นอยากให้ท่านช่วยทิ้งท้ายย้ำความเชื่อมั่นกับประชาชนสักนิดนึงค่ะ ครับก็ในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งในการปฏิรูปนะครับผมเรียนว่าเราก็ตั้งใจนะครับว่าจะทำการปฏิรูปในเรื่องของระบบการเดินทางของพี่น้องประชาชนทั้งในเมืองหลวงนะครับทั้งในเมืองหลักในต่างจังหวัดด้วยการที่ปฏิรูปในเรื่องของการเดินทางทางระบบรถไฟฟ้านะครับในกรุงเทพมหานครนั้นก็เป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนส่วนในต่างจังหวัดนั้นก็จะมีรถไฟทางคู่นะครับซึ่งก็จะมีความถี่ของรถไฟมากขึ้นแล้วก็ความตรงต่อเวลามากขึ้นในส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในระบบที่รถไฟที่ใช้ความเร็วสูงนะครับอันนี้ก็จะลดระยะเวลาของการเดินทางได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงคมนาคมอยู่ในระหว่างการขับเคลื่อนและก็ผลักดันโครงการต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นตามแผนครับค่ะและนี่ค่ะคือเจ้ากระทรวงคมนาคมท่านอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์ที่วันนี้ได้มาร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆกับรายการของเราขอบพระคุณท่านค่ะครับขอบคุณครับ เสน่ห์วิถีชีวิตชุมชนริมคลองของประเทศไทยนะคะถือเป็นเอกลักษณ์ที่ประทับใจไปทั่วโลกเลยค่ะโดยมีการเปรียบเปรยกันว่าหากที่อิตาลีมีเมืองเวนิสตะวันตกเราก็มีกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะที่เปรียบเป็นเวนิสตะวันออกและในวันนี้ค่ะเราจะพาไปดูกันที่บรรยากาศของที่แห่งหนึ่งซึ่งเขามีการปรับภูมิทัศน์ริมคลองให้กลายเป็นสถานที่ที่สวยงามและน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยไปติดตามกันค่ะพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะฮะเป็นที่สาธารณะที่ผู้คนแล้วก็ประชาชนน่าจะมีโอกาสที่จะได้ใช้พื้นที่ตรงนี้มีโอกาสที่จะทำให้ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้นก็อยากจะเห็นสะพานปลาของพวกผมที่อยู่ในพื้นที่โครงการเนี่ยสะอาดขึ้นสวยงามขึ้นมีที่พักผ่อนหย่อนใจไม่มีขยะแล้วก็มีคลองที่สวยสะอาดเด็กจะได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้พื้นที่ริมน้ำในการที่จะศึกษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาพน้ำนะครับนั้นมันควรจะเป็นพื้นที่ที่มีการดีไซน์อย่างให้ใช้ร่วมกันนะคะแล้วรวมทั้งรักษาบทบาทของระบบนิเวศไว้ได้ด้วยถ้าเกิดมีการปรับแล้วทำให้คนวีลแชร์เนี่ยเข้าถึงได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ครับกับคนพิการแล้วก็คิดว่าการที่คนพิการได้ใช้ได้เนี่ยนะครับแล้วก็เข้าถึงได้เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยใช้ได้และเข้าถึงง่ายขึ้นก็ยังนึกเลยว่าเรามีแม่น้ำเจ้าพระยาน่าจะมีพื้นที่ริมน้ำของเราที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเราด้วยซ้ำเราคาดหวังว่าจะเป็นโครงการริมน้ำต้นแบบนะคะในการฟื้นฟูพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งก็มีศักยภาพมากในการพัฒนาเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับโครงการพื้นที่ริมน้ำยานนาวาตั้งแต่สะพานสาทรจนถึงคลองกรวยนะคะก็เป็นโมเดลการพัฒนาแบบไม่แบ่งแยกกรรมสิทธิ์ที่ดินแล้วก็ไม่มีการเวรคืนที่ดินโดยเราใช้กระบวนการร่วมหารือแบบพหุภาคีคือทุกคนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินนะคะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ภาคียุทธศาสตร์กลุ่มต่างๆจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ชุมชนต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นก็เข้ามามีส่วนร่วมในส่วนที่เป็นทีมงานเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของคนทุกภาคส่วนโดยที่ว่ามีทั้งในเชิงของนโยบายลงมาข้างล่างแล้วก็ถามเสียงของคนข้างล่างด้วยว่าอยากจะใช้มันยังไงค่ะและทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมานั่งเชฟตัวโปรแกรมตัวลักษณะทางกายภาพรวมถึงการจัดการเนี่ยร่วมกันก็
ก็ในส่วนของการสื่อสารนะคะกับคนทั่วไปเราก็ได้มีการจัดเทศกาลในงานบางกอกด็อกแลนด์นะคะซึ่งก็ทำให้คนได้มองเห็นภาพว่าถ้ามีพื้นที่ริมน้ำนะคะดีๆแบบนั้นเนี่ยแล้วคนได้มาสังสรรค์หรือคนได้มาใช้ประโยชน์เนี่ยมันเป็นยังไงแรงบันดาลใจให้โครงการอื่นๆเยอะมากที่เขาอยากจะทำอะไรแบบนี้บ้างแล้วก็การออกแบบร่วมกันมันก็ทำให้คนเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งเนาะของกระบวนการในการทำงานนี้เพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมาใช้สอยและร่วมกันดูแลรักษาพวกผม 3,200 กว่าชีวิตยินดีมากครับที่จะมีโครงการนี้อยู่ในพื้นที่ของพวกผมเองครับมันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาจะได้เห็นถึงว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการสำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยครับที่อยากจะฝากให้กับทุกคนไม่ว่าใครจะช่วยได้ทางไหนก็ตามนะครับเพื่อพื้นที่ในกรุงเทพและประเทศไทยจะได้มีพื้นที่สาธารณะที่สวยงามมากขึ้นครับไม่ได้จะนำมาซึ่งแค่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคิดว่ามันยังมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนวิธีคิดวิธีมองเมืองนะคะอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าวันนี้เนี่ยเวลาเราจะเดินทางในแต่ละครั้งนอกเหนือจากวิธีคิดว่าเราจะต้องเดินทางด้วยรูปแบบการเดินทางแบบไหนเวลาในการเดินทางก็เป็นประเด็นสำคัญมากที่ทุกคนจำเป็นที่ต้องวางแผนก่อนซึ่งปัญหาจากเดิมที่เราเคยเดินทางกันก็ว่าแย่อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของปัญหาจราจรติดขัดนี้ในความจราจรติดขัดเนี่ยมันเห็นได้เลยว่าไม่ว่าปัจจุบันมีทางเลือกเพิ่มขึ้นแต่มันไม่ได้หมายถึงเวลาในการเดินทางที่น้อยลงดังนั้นมันก็ถึงเวลาที่เราอาจจะต้องคิดว่าการที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะคะมีการขยายตัวของเมืองเนี่ยเร็วมากในความเร็วที่เกิดขึ้นเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้รองรับได้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นปัญหาการจราจรติดขัดซึ่งกระทบกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาในการเดินทางปัญหาอุบัติเหตุปัญหามลพิษหรือแม้แต่ปัญหาในเรื่องของการใช้พลังงานจริงๆเราทำการศึกษาในเรื่องของการวิเคราะห์การเติบโตของเมืองค่ะเราก็พบว่าการที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีลักษณะของการเป็นเมืองโตเดี่ยวซึ่งทุกความเจริญนะคะหาได้ที่นี่โครงสร้างพื้นฐานที่ดีก็อยู่ที่นี่การค้าบริการเศรษฐกิจต่างๆตลอดจนแหล่งงานก็อยู่ในกรุงเทพมหานครเราก็มีทางเลือกให้กับคนเยอะมากดังนั้นทุกที่ในพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ต่างจังหวัดก็จะไหลกันเข้ามาการไหลของคนเข้ามาก็ต้องการเดินทางที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพแต่พอเรากลับมามองว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าทุกคนก็ยังคงนิยมการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลก็เลยทำให้ปริมาณรถกับปริมาณโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เราก็เลยคิดว่ามันมีทางเลือกอื่นหรือเปล่าถ้าสิ่งที่มีอยู่
มันรองรับไม่เพียงพอก็เลยเป็นที่มาของโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์ค่ะของประเทศสหรัฐอเมริกาให้เรามาคิดหาทางออกของการแก้ไขปัญหาจราจรในกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางเราก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองก็ร่วมกันกับอาจารย์คณาจารย์นะคะในคณะแล้วก็คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยอื่นก็ร่วมกันคิดว่าถ้าวันนี้เนี่ยการเติบโตของกรุงเทพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องคิดถึงทางเลือกแล้วเราเคยมีอะไรที่เป็นทางเลือกบ้างก็กลับมาดูในเรื่องของลักษณะหรือบริบทของเมืองเราก็พบว่าเราเคยเป็นเวนิสของตะวันออกเรามีโครงข่ายคมนาคมที่เป็นขนส่งทางน้ำเยอะมากเราเคยมีวิถีที่อาศัยชุมชนริมน้ำเราเคยอาศัยน้ำในการพัฒนาเมืองแต่วันนี้เนี่ยพอเราหันไปเห็นโครงข่ายที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยเรากลับพบว่าเราไม่ได้ใช้สอยอย่างที่ควรจะเป็นนะคะเราก็เลยกลับมาคิดกันว่าจะเป็นไปได้ไหมหรือจะทำยังไงให้มันกลับมาพลิกชีวิตแล้วก็ทำให้มันเกิดทางเลือกในการเดินทางของทุกคนซึ่งเราก็พยายามจะศึกษาในเรื่องของการเอาคลองมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องมองก่อนว่าในการสัญจรมันแปลว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงบริการในเวลาที่เหมาะสมถ้าเวลาไม่เหมาะสมคนก็ต้องไปหาส่วนที่ตัวเองสะดวกเช่นจักรยานยนต์รับจ้างหรือก็จะกลายเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเหมือนเดิมดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้สะดวกวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลนะคะก็มีโครงการในเรื่องของระบบรถไฟฟ้าแล้วก็มีการพัฒนาโครงการมาเรื่อยๆซึ่งต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะมีถึง10สายทางด้วยกันแต่ถามว่าใน10สายทางที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าคนที่สัญจรในกรุงเทพมหานครจะสามารถเข้าถึงทุกสถานีได้ในเวลาที่เหมาะสมเราก็เลยมาหาทางออกว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราใช้โครงข่ายทางน้ำหรือโครงข่ายที่มีอยู่ในเรื่องของคลองเนี่ยมาเป็นตัวฟีดเดอร์ก็คือระบบสนับสนุนโครงข่ายหลักที่เป็นเม็ดเงินมหาศาลที่รัฐพยายามจะลงทุนซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถดึงคนจากในหลายๆพื้นที่เข้าสู่โครงข่ายคมนาคมขนส่งทางรางได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นคลองภาษีเจริญก็จะสามารถเชื่อมต่อไปยังสถานีบางหว่าซึ่งเป็นปลายทางของระบบรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยเราอยากจะให้ระบบขนส่งทางรางเนี่ยสามารถดึงคนจากพื้นที่ที่อยู่ประมาณชายขอบของเมืองนั่นก็คือพื้นที่ปริมณฑลสามารถเข้าเมืองได้สะดวกปัญหาปัจจุบันก็คือว่าการมีสถานีขนส่งทางรางเนี่ยไม่ได้มีลักษณะของการเข้าถึงได้ง่ายนั่นก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าคนที่อยู่บริเวณรอบจะใช้รางในการเดินทางนั่นก็ทำให้เราเล็งเห็นว่ามันควรจะต้องมีการคิดว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่สถานีเนี่ยมีระบบขนส่งทางน้ำเข้ามาเชื่อมต่อและสามารถเข้าถึงได้ง่ายตรงนี้เนี่ยภาครัฐจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอำนวยความสะดวกในเรื่องของการส่งเสริมจุดเชื่อมต่อเหล่านี้ค่ะก็มีทั้งคลองภาษีเจริญนะคะคลองลาดพร้าวคลองพระโขนงนะคะหรือคลองพดุงกรุงเกษมที่เรามีอยู่ปัจจุบันแล้วก็คลองแสนแสบที่ใช้อยู่แล้วจริงมีอีกหลายคลองมากนะคะที่อยากจะยกระดับแล้วก็สามารถสร้างเป็นทางเลือกในการเชื่อมต่อเพราะเรามาวัดระยะเวลาแล้วค่ะยกตัวอย่างเช่นคลองลาดพร้าวณปัจจุบันนะคะสามารถเข้าถึงเมืองนะคะในพื้นที่สถานีบางซื่อเนี่ยได้ในเวลาประมาณ40นาทีซึ่งถ้าเกิดขับรถวันนี้เนี่ยก็จะติดเยอะมากเพราะว่าเป็นพื้นที่ก่อสร้างจะเป็นส่วนใหญ่คือก่อสร้างส่วนต่อขยายของสายสีเขียวค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมองว่าการขนส่งทางน้ำคือการที่จะต้องมีลักษณะของเขตของทางน้ำที่เอื้อต่อการสวนทางของเรือเพราะถ้าเกิดเราต้องการสร้างความถี่ในการบริการเราสามารถลดระยะเวลาในเรื่องของการเดินทางให้กับผู้โดยสารขนส่งทางน้ำได้เนี่ยดังนั้นระบบของการมีเรือโดยสารอยู่ในคลองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำเวลาได้ด้วยแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้บริการด้วยความถี่ที่เหมาะสมดังนั้นก็แปลว่าส่วนของคลองที่อาจจะมีความตื้นเขินหรือมีความคับแคบในบางพื้นที่เนี่ยจำเป็นที่ต้องได้รับการร่วมมือกันนะคะแล้วก็การหารือร่วมกันว่าจะขยับขยายได้อย่างไรบ้างเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการขยับในแต่ละจุดขยับในแผนที่มันก็ไม่เหมือนกับขยับในเรื่องของสังคมหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันเกิดผลกระทบกับคนทุกคนแล้วในส่วนของการเดินเรือค่ะถ้าต้องการให้เกิดความถี่เกิดการสวนทางของเรือก็จะเกิดคลื่นซึ่งก็จะส่งผลต่อริมเขื่อนที่กันกระแทกแล้วก็มีเรื่องของเสียงดังเรื่องของตลิ่งที่จะมีปัญหากับกลุ่มชุมชนที่อยู่บริเวณรอบคลองซึ่งก็มีประเด็นในหลายๆอย่างอีกอย่างนึงก็คือในเชิงของคุณภาพน้ำที่เราอาจจะละเลยหรือว่าปัญหามันก็ค่อนข้างจะสะสมมาเป็นระยะเวลานานดังนั้นวันนี้เนี่ย
หากเราจะสัญจรให้ปลอดภัยอะค่ะไม่ได้หมายถึงระบบเรือที่จะปลอดภัยอย่างเดียวคืออาจจะต้องมีเสื้อชูชีพมีระบบนำทางที่ดีแต่นั่นก็แปลว่าคุณภาพน้ำก็จะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมในการสัญจรซึ่งหากการสัญจรทางน้ำมีประเด็นของความเสี่ยงเช่นผู้โดยสารอาจจะเผลอตกลงไปในน้ำแล้วคุณภาพน้ำจะส่งผลต่อสุขภาพหรือต่อความเสี่ยงอื่นๆหรือเปล่าตรงนี้มันอาจจะต้องคิดในเรื่องของการบูรณาการแล้วก็ปลายทางแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราอยากจะดึงเสน่ห์หรือดึงอัตลักษณ์ของกรุงเทพมหานครนะคะกลับมาเพื่อสร้างความเป็นย่านหรือสร้างในเรื่องของมูลค่าเพิ่มนะคะเพราะเรามองว่าวันนี้เนี่ยถ้าชุมชนที่อยู่บริเวณรอบก็ได้ในเรื่องของรายได้จากการอาจจะมีร้านค้ามีชุมชนแล้วก็ดึงคนเข้าไปได้ด้วยจากพื้นที่ที่อาจจะเคยเป็นพื้นที่ที่คนเข้าไม่ถึงวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหน้าบ้านการเป็นหน้าบ้านก็อาจจะทำค้าขายได้ดีขึ้นการมีต้นไม้ใหญ่อยู่ริมคลองที่เคยสวยงามก็สามารถสร้างเสน่ห์อาจจะเป็นอเมซอนของกรุงเทพเลยก็ได้นั้นถ้าเราวันนี้เรามามีจุดร่วมกันนะคะว่าการมีคลองที่ดีเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่การสัญจรอาจจะช่วยในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมเพราะจริงๆเราปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้เนี่ยฝนตกหนักนิดนึงปัญหาที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครก็คือน้ำรอระบายแล้วก็ปัญหาหลักๆก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราแทบจะไม่มีพื้นที่ที่จะสามารถเกิดเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่ทำให้คนกับธรรมชาติได้ใกล้ชิดกันนะคะแล้วก็ส่วนของการสร้างรายได้เราก็คิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกชุมชนเรามองว่าในเชิงของวิชาการเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำกันมาไม่ว่าจะใช้เครื่องมือในการวิจัยไม่ว่าจะเป็นการระดมสมองจากหลายๆด้านนะคะว่าจริงๆการวางแผนพัฒนาเมืองเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์มันต้องใช้ทั้งในเชิงเทคนิคแล้วก็ต้องใช้ในเชิงของสังคมแล้วก็ต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจมันก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยจะทำยังไงให้กลไกพวกนี้ค่ะสามารถขยับแล้วก็ขยับแบบต่อเนื่องให้บรรลุผลเนี่ยเป็นเรื่องของที่ทุกคนจะต้องเข้าใจตรงกันเพราะวิชาการบอกว่าดีชาวบ้านที่เขาต้องขยับบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนนะคะดีของเราอาจจะไม่ดีของเขาแต่ทำยังไงให้ดีของทุกๆคนมันดีไปด้วยกันตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่ากำลังในเชิงของการขยับด้วยความรู้เนี่ยก็คงไม่เพียงพอที่จะทำความเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทุกภาคส่วนทำยังไงให้ผลกระทบที่เกิดขึ้นในเชิงลบเนี่ยเปลี่ยนเป็นผลกระทบในเชิงบวกได้เนี่ยอันนี้คงไม่สามารถขยับด้วยแค่เชิงวิชาการคงจะต้องทำให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือนะคะเข้ามากระตุ้นแล้วก็เข้ามาสร้างแรงจูงใจให้กับการลงทุนในบางอย่างที่รัฐอาจจะมีข้อจำกัดก็ดึงเอกชนเข้ามาร่วมดังนั้นภาคีของการร่วมมือหรือภาคีของการแก้ปัญหาเนี่ยคงต้องขยับทั้งในเชิงขององค์ความรู้ในความเข้าใจของคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็การสะท้อนหรือการสนับสนุนจากภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่มันสมดุลนะคะซึ่งคำว่าสมดุลมันก็คงไม่เกิดง่ายๆนะมันก็ต้องขยับไปพร้อมๆกันแล้วก็อาศัยความต่อเนื่องในการดำเนินงานแล้วก็ท้ายสุดเราก็มองว่าทุกครั้งที่จะขยับอะไรแล้วเนี่ยเราอยากให้ขยับแล้วเราขยับต่อไปจนถึงปลายทางอะค่ะเราก็ไม่ละเลยที่วันหนึ่งถ้ามันจะเป็นจริงก็คือเกิดการสัญจรทางน้ำที่คลองลาดพร้าวกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราอยากให้ทุกคนทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเรามองว่าเสน่ห์ของความเป็นเวนิสตะวันออกเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ตัวแล้วมันก็น่าจะเริ่มได้แล้วอะค่ะอันนี้น่าจะเป็นchallenge ของทุกๆคนแล้วก็รวมทั้งเป็นการสร้างโอกาสในการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนแล้วก็จริงๆเราอยากจะดึงเอาเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยด้วยว่าในเรื่องของการเดินทางวันนี้เนี่ยเราอยากจะเกิดในเรื่องของนวัตกรรมเช่นแอปพลิเคชันหรือในเรื่องของการเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าทันเพราะเรามองว่าในเรื่องของการใช้ระบบขนส่งสาธารณะเวลาในการเดินทางสำคัญมากตลอดจนตารางที่ค่อนข้างจะต้องแม่นยำแล้วก็คาดเดาเวลาได้เพราะไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะท้อแท้ค่ะหรือถอดใจกับระบบขนส่งกลับไปที่เดิมเราก็มองว่าถ้าเราสามารถบูรณาการทุกอย่างเข้ามาแล้วทำให้มันเกิดเป็นทางเลือกที่ดีเนี่ยคนจะรู้สึกว่าการที่เอาตัวเองออกมาจากรถยนต์นะคะมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเราอาจจะได้ในเรื่องของความเช่นได้บรรยากาศหรือได้ประโยชน์ในด้านอื่นๆกลับเข้ามาด้วยค่ะ ทั้งหมดคือรายการเดินหน้าปฏิรูปในวันนี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะและสัปดาห์หน้ากลับมาร่วมชี้ชัดตรงประเด็นคืนความปรองดองกับรายการของเราได้ใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ